สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของบ้านนะครับกริ่งไร้สายแบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับเจ้าสิ่งนี้เหมาะสำหรับบ้านเราจริงๆเลยนะครับผมเคยมีประสบการณ์ใช้กริ่งไร้สายนะครับแล้วก็ลืมเปลี่ยนถ่านสุดท้ายอุปกรณ์ของเราเกิดความเสียหายเลยก็ใช้ไม่ได้ในที่สุดถ่านที่เราเปลี่ยนนะครับแบตบวมบ้างอะไรบ้างเจ้าสิ่งนี้ทำงานง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านแต่สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าส่งเป็นพลังงานคลื่นวิทยุมาให้ตัวรับนะครับซึ่งสามารถจะส่งได้ไกล300ฟุตนะครับในโฆษณาแต่ในความเป็นจริงผมทดสอบแล้วครับคราวนี้77เมตรไม่ดังแล้วนะครับอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยร้านบอกว่าสามารถที่จะกันน้ำได้แต่ผมรู้สึกว่าหาอุปกรณ์มาครอบอีกทีเพื่อความปลอดภัยนะครับเซฟไว้ดีกว่าครับ2ชิ้นเนี่ยราคา243 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับหาได้ใน Shopee หรือ Lazada ทั่วไปเลยนะครับเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงครับคุณเอาตัวรับนะครับเสียบไฟบ้านแล้วนะครับตัวส่งเรากดนะครับซึ่งผมทดสอบแล้วผมลองเสียบไว้ในบ้านแล้วก็ไปกดข้างนอกบ้านผมทดสอบด้วยการตั้งกล้องวงจรปิดตอนที่เราเสียบตัวรับสัญญาณนะครับเสียบตัวรับสัญญาณในบ้านจากนั้นก็เดินออกไปหน้าบ้านซึ่งห่างกัน10 เมตรนะครับดูจากภาพวงจรปิดแล้วดังครับหัวมุมบ้าน26 เมตรยังดังอยู่นะครับจากนั้นก็เดินไปหัวมุมหลังบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ40 เมตรก็ยังดังอยู่ครับจากนั้นก็เดินไปออกปากซอยครับ72 เมตรนะครับซึ่งวัดจาก Google Map ก็ดังนะครับจากนั้นก็เดินไปอีกคราวนี้77 เมตรไม่ดังแล้วนะครับมี20 เสียงนะครับให้เลือกเสียงก็ดังใช้ได้ครับใช้งานได้จริงนะครับในราคาที่เราหาซื้อได้นะครับดูได้ใน Lazada หรือ Shopee นะครับขอบคุณครับ